นายเนี่ยโคตรจะกล้าบ้าบินเลยเขาลือกันว่าอย่างนั้นงั้นเหรอโรคจิตหรือเปล่าชอบโดนหาที่ตายหรือไงถ้ามันคุ้มก็ยอมก็แค่อยากแข่งรถเดี๋ยวก็เสียรถหรอกจะแข่งไหมล่ะจองเมนแล้วเหรอไม่สิ้นก็สีไงลืมนั่นแล้วฟังท้องถนนคือท้องทะเลของพวกเราและนี่คือลอนดอนพี่น้อง